คนเจ๋งๆเขาจะพูดคุยกันในเรื่องของไอเดียคือเขาจะไม่เอาเวลาของเขาไปพูดคุยเรื่องคนอื่นหรือว่านินทาชาวบ้านการติดต่อกับเพื่อนเก่าเป็นสิ่งที่ดีมากเมื่อเราเจอกับคนที่เขาคิดไม่เหมือนกับเราเนี่ยเราจะสามารถทำความเข้าใจกับเขาได้อย่างไรความสามารถเนี่ยถ้าทำได้นะคุณจะมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับอยากจะทำอะไรกับงานก็ทำแต่ไม่ต้องบ่นสุขภาพจิตเนี่ยมันก็สำคัญไม่แพ้กับสุขภาพกายนะครับ You are listening to Live and Learn Podcast สวัสดีครับ Live and Learn Podcast นะครับและคุณอยู่กับจิรกิจ ตันเกยุนนะฮะวันนี้ผมเอาบทความจาก Time มาเล่าให้ฟังนะครับ9 วิธีที่จะทำให้สุขภาพจิตของเราในปีนี้ดีขึ้น9 Mental Health Resolutions for 2024 มาดูกันว่าเราทำอะไรกันได้บ้างนะครับในบทความนี้เขาก็มีคำแนะนำมาให้เรา9 ข้อครับสำหรับคุณผู้ฟังที่ฟังกันมาถึงตรงนี้คุณคือกำลังใจที่ดีเยี่ยมของผมนะครับและใครที่อยากสนับสนุนช่องของเราสามารถเลี้ยงกาแฟผมได้ตาม QR Code ที่แสดงอยู่เลยนะครับและอย่าลืมให้กำลังใจกันโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพราะคุณคือหนึ่งในพลังเพื่อส่งต่อความคิดดีๆสู่สังคมครับข้อที่ 1 เราต้องรู้จักการวางแผนการเล่นโซเชียลมีเดียให้ดีจริงๆแล้วไอ้โซเชียลมีเดียเนี่ยก็ถือว่าเป็นของใหม่ในโลกของเรานะครับถ้ามองย้อนกลับไปในสมัยผมเด็กๆ20 ปีที่แล้วยังไม่รู้จักโซเชียลมีเดียกันเลยนะฮะพอมันเป็นของใหม่แล้วก็ฮิตเล่นกันเพราะว่าเชื่อว่ามันดีแต่จริงๆแล้วมันอาจจะมีโทษที่แฝงอยู่ที่เราไม่ทันได้สังเกตนะครับดังนั้นการรู้จักกำหนดเวลาการเล่นโซเชียลมีเดียของเราเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญเพราะไอ้สมองของมนุษย์ของเราเนี่ยพอเราเสพอะไรเข้าไปมันจะปรับแนวคิดไปเป็นแบบนั้นถ้าคุณเสพดราม่าทุกวันเสพเรื่องนินทาชาวบ้านมันจะทำให้ทิศทางของสมองคุณน่ะไปในทิศทางแบบนั้นแต่ถ้าคุณเสพเรื่องไอเดียเรื่องวิธีคิดหรือวิธีการจัดการเงินสมองของคุณก็จะถูกปรับไปเป็นแบบนั้นเช่นกันหนึ่งในโค้ดที่ผมชอบมากเพราะผมรู้สึกว่ามันสามารถอธิบายอะไรต่างๆในโลกได้ดีทีเดียวคือโค้ดของคุณเอเรนอร์ รูสเวลต์หลายท่านอาจจะคุ้นกันมาบ้างแล้วนะครับที่เขาบอกว่า Great people talk about idea Average people talk about event Small people talk about people ประโยคนี้ชัดเจนเลยนะครับว่าคนเจ๋งๆเขาจะพูดคุยกันในเรื่องของไอเดียคือเขาจะไม่เอาเวลาของเขาไปพูดคุยเรื่องคนอื่นหรือว่านินทาชาวบ้านซึ่งโซเชียลมีเดียในรูปแบบหนึ่งมันเป็นอะไรแบบนั้นเพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังการใช้ให้ดีแล้วกันนะครับข้อที่2นะครับเพื่อสุขภาพจิตที่ดีนะครับให้ติดต่อกับเพื่อนเก่าผมเชื่อว่าทุกคนมีเพื่อนเก่าเยอะด้วยแต่บางครั้งบางทีด้วยสถานการณ์หลายอย่างเราก็มักจะไม่ค่อยได้คุยกันการติดต่อกับเพื่อนเก่าเป็นสิ่งที่ดีมากและเขาพบว่าการที่เราได้คุยกับคนที่รู้จักเราในอดีตที่นานมากแล้วหลาย10 ปีแล้วเมื่อมันกลับมาสะท้อนกับเราในวัยนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นข้อที่3นะครับให้เรารู้จักมี empathy กับคนที่คิดตรงข้ามหรือคนที่ไม่เหมือนกับคุณคือให้เราลองฝึกความคิดของตัวเองลองดูซิว่าเมื่อเราเจอกับคนที่เขาคิดไม่เหมือนกับเราเนี่ยเราจะสามารถทำความเข้าใจกับเขาได้อย่างไรว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนั้นความสามารถเนี่ยถ้าทำได้นะคุณจะมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับเพราะคุณจะนึกออกคุณจะเห็นภาพว่าทำไมคนเนี้ยเขาถึงพูดแบบนี้คือคุณจะเข้าใจมุมมองของเขาแล้วคุณจะไม่หงุดหงิดคุณจะไม่โมโหเวลามันมีเรื่องที่เกิดขึ้นจากคนที่คุณไม่ถูกใจข้อที่4นะครับให้เลิกบ่นเรื่องงานเพราะถ้าตราบใดที่คุณยังต้องทำงานอยู่ไม่ต้องบ่นอยากจะทำอะไรกับงานก็ทำแต่ไม่ต้องบ่นเราจะมีแอคชั่นกับงานอย่างไรก็ได้ที่คุณคิดว่าเหมาะสมแต่ไม่ต้องบ่นเพราะบ่นไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับดังนั้นเรามาหาวิธีแก้ปัญหากันดีกว่าครับข้อที่5นะครับเขาบอกว่าให้เรามี4กิจกรรมในทุกสัปดาห์นะครับกิจกรรมที่1คือกิจกรรมที่ทำแล้วคุณรู้สึกว่ามีความสุขอันนี้ตรงไปตรงมาเลยนะครับเช่นดูหนังฟังเพลงดูกีฬาฟังพอดแคสต์หรืออ่านหนังสือกิจกรรมที่2นะครับกิจกรรมที่คุณทำแล้วเก่งขึ้นยกตัวอย่างเช่นทำอาหารแล้วพยายามทำให้เก่งขึ้นสมมุติว่าในชีวิตคุณต้องทำอาหารกินเองอยู่แล้วทำไมเราไม่ลองพัฒนาฝีมือการทำอาหารของเราให้ดีขึ้นเช่นการพัฒนาทักษะการใช้มีดให้ดีขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับกิจกรรมที่3นะครับให้ทำกิจกรรมที่ทำให้เราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนของสังคม
คืออาจจะเป็นงานจิตอาสาหรืองานบริจาคของหรือเลี้ยงอาหารให้กับเด็กด้อยโอกาสกิจกรรมที่ 4 คือ physical activity ก็คือพวกกิจกรรมออกกำลังกายนั่นเองอย่างการจัดบ้านก็ถือว่าเป็น physical activity ได้นะครับหรือกิจกรรมที่มันได้ใช้แรงเยอะๆนะครับ4กิจกรรมที่ว่ามานี้เขาแนะนำให้ทำทุกสัปดาห์นะครับแล้วจะดีข้อที่6นะครับให้ทำของ1อย่างเพื่อสิ่งแวดล้อมของโลกอะไรก็ได้นะครับ1อย่างเช่นสัปดาห์นี้เราตั้งใจว่าจะไม่มี food waste เลยคือซื้ออาหารมาเท่าไหร่ทำกินให้หมดเท่านั้นแบบพอดีหรือสัปดาห์นี้เราจะงดการใช้รถสัก3วันใช้การเดินแทนอะไรแบบนี้นะครับใช่ครับการทำแบบนี้แน่นอนว่ามันคงจะไม่ได้ส่งผลกระทบในภาพใหญ่สักเท่าไหร่แต่กลับกันมันจะทำให้ตัวคุณมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นข้อที่7นะครับเขาบอกว่าเวลามีใครทำอะไรดีๆให้คุณนะครับให้เขียนจดหมายด้วยมือไปขอบคุณเขาอาจจะเป็นการ์ดก็ได้ thank you card การเขียนไปขอบคุณเขาอันนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณรู้สึกขอบคุณหรือ appreciate ในสิ่งที่เขาทำจริงๆแล้วคุณจะสัมผัสและรู้สึกได้ว่าในโลกนี้มันยังมีสิ่งดีๆที่น่าชื่นชมอีกมากมายเลยนะครับข้อที่8นะครับให้ใส่เวลาส่วนตัวของคุณเข้าไปในปฏิทินทุกวันเช่นเวลานั่งสมาธิเวลาออกกำลังกายเวลาอ่านหนังสือแบบนี้นะครับให้ใส่เข้าไปเลยคุณจะได้เตือนตัวเองอยู่เสมอว่าเราจะต้องมีเวลาให้กับตัวเองข้อที่9นะครับข้อสุดท้ายเขาบอกว่าถ้ามีโอกาสเป็นไปได้เนี่ยให้ลองใช้บริการจากมืออาชีพบ้างในการดูแลเรื่องของสุขภาพจิตไม่ว่าจะเป็นนักจิตบำบัดเพราะสมัยนี้มีแบบออนไลน์ด้วยนะครับหรือถ้าเราอยากจะไปเจอกับจิตแพทย์ตัวจริงเลยก็สามารถทำได้นะครับเพราะว่าชีวิตสมัยนี้มันยากบางครั้งการจะปลดล็อกด้วยตัวเองเนี่ยมันก็ไม่ง่ายเหมือนกันแต่ถ้ามีคนช่วยมันก็จะดีขึ้นมากเลยนะครับสุขภาพจิตเนี่ยมันก็สำคัญไม่แพ้กับสุขภาพกายนะครับขอบคุณที่ติดตาม Live and Learn Podcast นะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับสำหรับคุณผู้ฟังที่ฟังกันมาถึงตรงนี้คุณคือกำลังใจที่ดีเยี่ยมของผมนะครับและใครที่อยากสนับสนุนช่องของเราสามารถเลี้ยงกาแฟผมได้ตาม QR Code ที่แสดงอยู่เลยนะครับและอย่าลืมให้กำลังใจกันโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพราะคุณคือหนึ่งในพลังเพื่อส่งต่อความคิดดีๆสู่สังคมครับสวัสดีครับ You are listening to Live and Learn Podcast